All right, so let's go on. Here we have the speaker cables, ground zero, and you see it says ground zero CCA. Anybody know what CCA means regarding cable? Any idea? อันนี้คือสายลำโพงนะครับแล้วก็เขาก็ถามว่าเนี่ยมีใครรู้ไหมครับว่า CCA คืออะไรครับ รู้ไหมครับ CCA คืออะไรครับเราขายอยู่ทุกวันเลยนะ CCA เนี่ย ไม่ได้อ่านเลยมันคงไม่ ในสายเกือบจะทุกยี่ห้ออ่ะมันจะมี CCA ทุกยี่ห้อเลย CCA means that the copper in the cable is mixed with aluminum. It's a copper aluminum mix. That is CCA. ก็ CCA มันก็คือสายที่มีทองแดงผสมกับอลูมิเนียมก็คือ CCA. Next question. รู้ละออกมาเลย Why? เรียกว่า CCA แบตเตอรี่ Why CCA? Why we use CCA in this speaker cable? Any idea why? รู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงใช้สายลำโพง CCA เนี่ยที่มีอลูมิเนียมผสมเนี่ยครับ ราคาถูกแล้วก็เสียงโปร่ง very clear sound and Cheap cost effective. Cost effective. Cost effective. Price lower. Price lower. Reason number 2. Why make CCA speaker cable more soft, more easy to install? It's very, very soft CCA cable. And reason number 3, very light, not heavy. It's light. That's the difference. Some high-end speakers use CCA also, real high-end speakers, in the voice coil. So for example, some Ground Zero super high-end speaker or other brand, they use CCA voice coil. And that is because it's more light, especially in tweeter. It's very, very good to use CCA in tweeter voice coil because it become light and then more fast and more detailed. คือ CCA เนี่ยครับคือพอมันเป็นสายแล้วเนี่ยคือที่สำคัญคือมันดัดงอง่าย แล้วก็อีกอย่างคือมันเบานะครับเขาบอกว่าอย่างในลำโพงที่แบบลำโพงบ้านราคาแพงๆเนี่ยก็ใช้ voice coil อ่ะที่เป็น CCA เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่คือมันเบามันทำให้ลำโพงเนี่ยขยับตัวเร็ว And you see we have different size cable. We have 2 times 0.75 square millimeter. We have 2 times 1.5 square millimeter. We have 2 times 2.5 square millimeter. And the last one is 2 times 4 square millimeter. So the 2 times 0.75 is very good for tweeters because tweeters like small cable. Tweeters sound better with small cable. The 1.5 is good for OEM installation when you have small power. Up to 50 watt, 60 watt. And the 2.5 is good when you have amplifier, normal installation. And the 2 times 4 for subwoofers when you need big power. ตัวสายลำโพงเนี่ยมันมีหลายเบอร์ที่เห็นนะครับมีตั้งแต่จุด75 1.5 2.5นะครับแล้วก็ 4.0 ถูกไหมครับคือพวกนี้เนี่ยคือเขาแนะนำว่าคืออย่างจุด75เนี่ยคือเหมาะสำหรับใช้กับ Twitter ซึ่งไม่ได้ต้องการกำลังอะไรเยอะแยะนะครับแล้วแบบอย่าง 1.5 เนี่ยก็คือใช้กับพวกลำโพง OEM ซึ่งก็ไม่ได้มีกำลังไม่ต้องการกำลังขับวัดเยอะนะครับพอมาเป็น 2.5 กับ 4.0 เนี่ยก็คือเป็นระบบที่เริ่มมีกำลังขับมีแอมป์มีอะไรอย่างเงี้ย And here is the lineup. Maybe you can go in on Thai here. ก็ในส่วนของสาย
CCA นะครับความจริงคำว่า CCA เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นสายcopperอลูมิเนียมหรือเปล่าเหมือนมันเป็นสายเคลือบใช่ไหมลองถามปีเตอร์ให้หน่อย What is the full definition of CCA copper cover อลูมิเนียม right Correct. เป็นสายเคลือบก็เหมือนเป็นสายอลูมิเนียมเคลือบด้วยทองแดงที่กาวซิโร่ผลิตออกมาเป็น high quality นะครับคุณภาพสูงนะครับแล้วก็จะมีเรียกว่าซิลิโคนที่เป็นสายเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นได้ค่อนข้างดีนะครับเวลาเดินลอดช่องประตูอะไรเงี้ยจะค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ไม่ฉีกขาดง่ายนะครับก็ในส่วนของสาย CCA เนี่ยครับก็จะมีทั้งหมด4ขนาดนะครับจะเป็น 0.75 สแควร์มิลนะครับม้วนหนึ่งก็จะมีความยาวทั้งหมด200 เมตรนะครับก็ตัวนี้จะเทียบเท่าขนาดมันก็คือ18 AWG นะครับในส่วนของรุ่นที่2ก็จะเป็นรุ่น 1.5 สแควร์มิลนะครับก็ม้วนหนึ่งก็จะมี200 เมตรเช่นกันนะครับถ้าเทียบเป็นขนาดแล้วก็จะอยู่ที่16 AWG นะครับรุ่นที่3ก็จะเป็นรุ่น2.50x นะครับความยาวก็อยู่ที่200 เมตรนะครับส่วนถ้าเทียบเป็นขนาดก็จะอยู่ที่14 AWG นะครับรุ่นสุดท้ายก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นรุ่น 4.00 สแควร์มิลตอนนี้ความยาวจะอยู่ที่100 เมตรนะครับถ้าเทียบเป็นขนาดก็อยู่ที่12 AWG นะครับซึ่งตอนนี้ทางบริษัทก็ทำโปรโมชั่นพิเศษก็จะอยู่ในเอกสารที่แจกไปนะครับถ้ารุ่นนี้น่าจะมีครบกับหมดยกเว้นรุ่น 1.5 ก็น่าจะเข้ามาภายในอาทิตย์นี้นะครับถ้าสั่งของก็น่าจะส่งได้ภายในอาทิตย์นี้นะครับเร็วสุด I want to mention also CCA. If you buy CCA cables, it's very dangerous to buy, how shall I say, no-name brand. We call them China CCA. The reason is that many factories in China they like to cheat, so they sell something called CCA, but it's no copper. It's only aluminum, and if it's only aluminum. The resistance in the cable increase. It's not as good as real CCA. And how to know? Check the weight, because if the cable have no weight at all, comparing hour, that means it's not good. So you take 1 meter and you take 1 meter and then you check the weight. If it's more light comparing the Ground Zero one, it means it's no good. That means they reduce the copper to save money. That's the danger with no name or China name CCA. ก็ถ้าเทียบกันเนี่ยคืออย่างสาย CCA เนี่ยนะครับก็มีมากมายหลากหลายในตลาดนะครับคือถ้าอย่างพวกสายที่ไม่มียี่ห้อมาจากจีนอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าเป็น CCA เนี่ยนะครับคือคุณภาพเนี่ยคือจะบอกว่า CCA เนี่ยมันคือเทียบกับสายของ Gound Zero ไม่ได้เลยนะเพราะว่าอย่างบางยี่ห้อเนี่ยคือบอกว่าอย่างของจีนเนี่ยไม่มีทองแดงเลยก็มีไม่มีทองแดงเลยก็มีเป็นอลูมิเนียมล้วนนะครับดังนั้นพอมันเป็นอลูมิเนียมล้วนแล้วก็ไม่มีทองแดงแน่นอนคือเสียงไม่ดีแน่นอนนะครับมันก็จะถ่ายทอดออกมาได้ไม่ดีเพราะว่ามันไม่มีทองแดงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าวิธีดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆเลยว่าสาย CCA เส้นนี้ดีหรือไม่ดีนะครับก็คือดูที่น้ำหนักนะครับเอามาเทียบกันเลยที่เช่นเมตร 1กับเมตร 1นะคือถ้าสมมติว่าสายที่ดีมีทองแดงเยอะหนักกว่าแน่นอนคือถ้าสายที่ทองแดงน้อยๆหรือไม่มีเลยเนี่ยก็เบาหยงเลยถามได้ไหมครับผมสงสัยคือจากสินค้าโดยท้องตลาด
สายที่เรารู้กันเนี่ยคืออลูมิเนียมโดยทั่วไปเนี่ยมันจะชอบเป็นขี้เกลือในของแบรนด์กาซิโลเนี่ยจะมีแบบนั้นไหมครับ เสือไปอะไรหรอ ออกซิเดอะไรนะออกไซด์ครับ Okay. Yeah. Okay. They have question. He have question like because now for general CCA product which we say from China, when we use quite a while, so we found like the oxidation. Yes. On the cable. But Yes. for Ground Zero. Oxidation is a problem with all cables. But it's oxidation that in the end will kill any cable. So even if you buy a high-end cable, it will oxide. It's a matter of when it happened. So I would say a CCA cable, you cannot expect more lifetime than, I would say, 5 years, something like that. While if you have a lower quality CCA, then you can have oxidation after a couple of months on a low quality one. ครับเขาบอกว่าแบบสายอะไรอ่ะก็มีไอ้นี่ได้ทั้งนั้นนะ oxidation ไอ้คือไอ้ขี้เกลืออะไรอย่างเงี้ย ครับ ได้ทั้งนั้นนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเกรดหรือว่าคุณภาพของสายด้วยคือถ้าสายดีๆเนี่ยมันอาจจะ5 ปีบวก แต่ถ้าคือถ้าสายที่เหมือนที่บอกคือแบบพวกโนเนมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอาจจะไม่กี่เดือนก็เรียบร้อยแล้วนะครับ And again, CCA is our entry-level cables. The price is very, very important. It cannot be too expensive. So that's the main reason for using CCA. Then the cost is very, very important. ก็คือสายเนี่ยเขาบอกข้อหนึ่งสำคัญที่เราใช้ CCA เนี่ยก็คือเรื่องราคาซึ่งราคาเนี่ยมันต้องไปไกลมากไม่ได้แน่ๆเลยครับ But if you receive a roll from Sonic, a Ground Zero roll, and you start installing, and you have, I have seen other brands when you open the cable the first time, new cable, oxidation already from factory. Then of course that's not acceptable. Should be replaced. I haven't seen it with Ground Zero CCA, but I've seen it with other brands. If that would occur, any brand, you should inform so you get a new cable. เขาบอกว่าแบบอย่างจากประสบการณ์เขาเนี่ยอย่างสาย CCA ยี่ห้ออื่นอย่างเงี้ยครับบางที่เนี่ยแกะจากม้วนเนี่ยก็เป็นแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าอย่างของ Ground Zero เนี่ยไม่เป็นเขาไม่เคยเจอเขาบอกว่าถ้ามีแบบไอ้พวกประเภทแบบแกะออกมาทั้งม้วนแล้วก็แบบเจอออกซิเดชันเจอขี้เจืออะไรเนี่ยก็ส่งคืนได้เลย แสดงว่าก็มีอายุของมัน แต่ว่าก็จะเยอะกว่าแบรนด์อื่นประมาณอายุของการใช้งาน Okay. So the Ground Zero cable should have like longer shelf life and also Longer life, better fire protection comparing other brands, more mechanical strength in the insulation as well. ก็สายGround Zero ซึ่งนอกจากว่าโอเคเรื่องความทนทานทนกว่านะครับทนกว่าเป็นซิโร่กว่าเบากว่านะครับแล้วก็เทสแล้วเนี่ยคือไม่ลามไฟด้วยนะครับไม่ลามไฟเราใช้วัสดุไม่ลามไฟนะครับ And the main benefit, it's a Ground Zero product. So you sell a Ground Zero speaker or amplifier, more easy to sell a Ground Zero cable. ก็ถ้าลงขายโปรดักต์Ground Zeroอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะขายสาย